วัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวเลนส์ไอวาสโคป 1.5 นำมาฟิกกันเทคนี้เป็นเทคที่3แล้วผมจะไม่ถ่ายเทคใหม่แล้วผมรู้สึกว่าเราใช้พลังงานไปกับการเซตอัพห่วยๆนี้มากเกินไปดังนั้นเราจะมาเน้นที่การรีวิวกันดีกว่าเลนส์ไอวาสโคปคือเลนส์ตัวนี้เนี่ยเป็นเลนส์ที่ผมได้ยินชื่อมาสักพักหนึ่งแล้วคือตอนแรกไม่ได้สนใจเลยตอนที่เห็นเขาบอกว่ามันมีเลนส์ไอวาสโคปคือเวลาเราฟังชื่อนึกออกไหมแบบ what the คือไม่คุ้นเลยคือสมัยก่อนเวลาเล่นเลนอะนาโมฟิกก็จะมีแบบว่าเลนพวกโควาโลโมอะไรประมาณนั้นอะแล้วอยู่ๆพอไม่ได้เล่นหลายปีผ่านไปบอกว่ามีไอวาสโคป what the งงมันคือเลนอะไรแล้วใครทำแล้วมันพิเศษยังไงจนกระทั่งก็หลังๆก็กลับมาแล้วก็แบบว่าเราก็มากลับมาศึกษาหลังจากที่ว่างเว้นไปหลายปีแล้วก็ได้มาค้นพบว่ามีฝรั่งหลายคนเขาก็ยกย่องว่าเป็น Modern Iskorama ซึ่ง Iskorama เป็นเลนที่ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงแบบอันดับดีมากๆเลยอันนี้คือเลน Iskorama เป็นเลนที่แบบเป็นเลน Made in เยอรมันที่มีชื่อเสียงมากๆในสมัยก่อนโดยเฉพาะในประมาณสักหลายปีก่อนแหละตอนนี้ก็ยังมีอยู่ราคาแพงด้วยคือด้วยความที่เขาบอกว่ามันสู้อิสโกลาม่าได้คือคำว่าที่เขานิยมอิสโกลาม่ากันเพราะว่ามันเป็นเลนส์ซิงเกิลโฟกัสที่มีขนาดกระทัดรัดมากเห็นไหมมันเล็กมากๆเลยแล้วเมื่อก่อนส่วนหนึ่งนอกจากที่มันเป็นซิงเกิลโฟกัสแล้วมันก็ยังมีขนาดสควิตที่ 1.5 เท่านั้นซึ่งที่ 1.5 นี่เป็นอัตราส่วนที่สมัยก่อนจะเป็นแบบว่าเฮ้ยมันคือดีมันดีเพราะว่าเวลาเราถ่าย16:9เวลาเรามาสควิตเป็น1.5 เท่ามันจะกลายเป็นประมาณสัก 2.66:1 ซึ่งมันใกล้ๆกับเป็นอัตราส่วนประมาณพวกซีนีมาสโคปพอดีเลยคือถ้าเราตัดค่าออกนิดหน่อยก็จะเป็น240พอดีเป๊ะได้หรือว่า235ก็ได้ซึ่งแตกต่างกับพวกเลน 2x พวกเลน 2x อย่างเช่นพวกโควาอนาโมฟิก16h อะไรพวกนี้ 16h 8z พวกเอลโมสโคปพวกนี้มันก็จะเป็น 2x ซึ่งเวลาที่เรามาถ่ายมันจะกลายเป็นว่าทำให้อัตราส่วน16:9กลายเป็นอัตราส่วนแบบยาวมากๆแบบ 3.55:1 เลยซึ่งมันยาวเกินไปแล้วเราต้องมาครอบข้างมันเปลืองดังนั้นแล้วอิสโกลาม่าก็เลยเป็นเลนในเมื่อก่อนที่มันค่อนข้างจะมีชื่อเสียงมากๆดังนั้นราคามันก็เลยแพงอีกอย่างหนึ่งนอกจากอิสโกลาม่าแล้วก็จะมีพวกโบเล็กที่มีรุ่น1.5x มันก็มีชื่อเสียงเหมือนกันคมด้วยแต่ว่าปัญหาก็คือพวกนั้นมันไม่ใช่ซิงเกิลโฟกัสมันก็เลยใช้ยากสมัยก่อนก็เลยไม่ค่อยนิยมกันก็มีชื่อเสียงมากๆก็มีสโกลาม่านี่แหละก็ต่อมาหลายปีก็มีไอวาสโคปขึ้นมาก็งงว่าแบบเฮ้ยมันมาจากไหนแล้วก็ได้รับความนิยมได้อย่างไรจนกระทั่งพอมาดูรีวิวดูอะไรมากขึ้นแล้วเราก็แบบว่าเฮ้ยมันก็โอเคนะเปิดแป๊บนึงคือมันเป็นเลนที่1ขนาดเล็กก็ไม่ได้เล็กขนาดที่แบบว่าเล็กเวอร์คือถ้าเทียบกับอิสโกลาม่าแล้วก็ยังถือว่าใหญ่กว่าเยอะเลยคือเวลาเราเห็นแบบนี้อาจจะรู้สึกว่าอิสโกลาม่าก็ใหญ่นี่หว่าจริงไม่ใช่นะคือจริงแล้วถ้าลองดูจริงแล้วอิสโกลาม่ามันจะมาพร้อมกับเทคกิ้งเลนอยู่แล้วถ้าเราถอดเทคกิ้งเลนออกแล้วเราเทียบขนาดดูจริงๆไออิสโกลาม่ามันเล็กกว่านิดนึงมันเล็กกว่าแล้วมันก็เบากว่ามากๆด้วยความที่มันเป็นพลาสติกไงแล้วต่อให้เราใส่เทคนิคเข้าไปมันก็ยังดูกระทัดรัดดูเล็กๆกว่าอยู่ดีโอเคนั่นคือเรื่องของความเล็กทีนี้นอกจากที่มันเล็กกระทัดรัดแล้วมันก็ยังเป็น 1.5 ด้วยซึ่งเวลาเรามาใช้กับพวกเซนเซอร์16:9มันจะได้อัตราส่วนที่ไม่ต้องตัดเยอะคือไม่ต้องตัดเลยก็ได้เอาเป็นแบบว่า
ถ่ายออกมาเป็นแบบ2.66:1เลยก็ได้ก็ดูเก๋ดีเป็นซีนีมาสโคปแบบสมัยเก่าไปเลยอันที่3ก็คือมันเป็นเลนใหม่คือนึกออกไหมเวลาเราเล่นเลนเวลาเราเล่นพวกเลนเวลาเราเล่นพวกเลนอะนามอร์ฟิกเราก็จะเจอแต่พวกเลนเก่าๆแบบโอ้โหนี่กี่ปีมาแล้วเนี่ยผ่านไป50 ปีก็มีบางเลนก็แบบดีหน่อยก็30 ปีบางเลนก็ส่วนใหญ่ก็ประมาณนั้นแหละประมาณสักปี1960 1950 1970มันไม่ค่อยมีเลนใหม่ๆกันพวกเลนพวกนี้เพราะมันเป็นเลนสำหรับเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ดังนั้นแล้วมันจะไม่มีเลนใหม่มันอาจจะมีแบบ old new stock ที่ผลิตนานแล้วแต่ไม่มีใครใช้ก็เป็นไปได้แต่ว่าโดยส่วนมากแล้วก็คือเป็นเลนเมื่อหลาย10 ปีก่อนแล้วซึ่งมันก็เก่าแล้วพอเรามาดูไอวาสโคปมันเป็นเลนที่ผลิตใหม่แล้วมันผลิตมาอย่างดีคือบอดี้ของมันอะเป็นโลหะทั้งแท่งเลยซึ่งมันทนทานมากมันไม่เหมือนพวกเลนก็หลายๆรุ่นที่เป็นเลนสมัยใหม่อ่ะคือเขาออกแบบมาดีมากแล้วก็มาพร้อมกับโฟกัสเกียร์แต่เป็นโฟกัสเกียร์ที่มีปัญหาเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอีกทีนึงแล้วมันก็ใช้ง่ายคือด้วยความที่มันเป็นซิงเกิลโฟกัสอ่ะเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาซิงเกิลโฟกัสอะแดปเตอร์มาใส่คืออย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเราจะใช้พวกโควาสมมติเรามีโควาซื้อมา 30,000 ถึง 25,000 หรืออะไรก็ตามแต่แล้วถ้าเราจะถ่ายกับtaking lens ธรรมดามันต้องโฟกัสทั้ง2อันก็คือโฟกัสทั้ง anamorphic ด้วยทั้ง taking lens เราด้วยซึ่งเวลาเราใช้จริงๆอ่ะมันลำบากอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าคุณหา taking lens ที่แบบว่าเล็กๆมาแบบนี้อันนี้เป็นCanon 40 มิลสมมติว่าคุณหา taking lens มาแล้วอันนี้ที่เลือก taking lens เป็น 10K แบบเพราะมันจะได้ไม่หนักมากพอเราหามาได้แล้วเราก็มาใส่ไอanamorphic ก่อนแล้วก็ใส่เข้าไปปุ๊บปั๊บทีนี้พอใส่เสร็จเข้าไปแล้วใช่ไหมมันก็ยังถ่ายยากมากเพราะมันเป็นโฟกัสคู่ก็คือต้องโฟกัสทั้ง2อย่างเราก็ยังต้องมาใส่ไอ้ซิงเกิลโฟกัสเข้าไปอีกมันก็จะกลายเป็นแบบขนาดที่แบบใหญ่มากๆคือดูสภาพอันนี้คือแบบเล็กมากๆแล้วนี่คือแบบเล็กซึ่งถ้าจะเอาให้ดีกว่านี้มันจะขนาดใหญ่มากๆคือบางคนอาจจะใช้เลนแบบรูรับแสงแบบกว้างๆหน่อย f1.4 หรือ f1.2 มันก็จะแบบใหญ่ขึ้นยาวขึ้นมากๆหรือบางคนอาจจะใช้ซิงเกิลโฟกัสที่เป็นของยี่ห้ออื่นที่มันใหญ่กว่านี้อย่างรุ่นนี้เป็นของ Rapido FVD 16A มันจะมีขนาดที่เล็กมากแล้วอันนี้คือเล็กแล้วนะอันนี้คือเล็กแล้วแต่ถ้าเทียบกับเลนเราก็จะรู้สึกเลยว่ามันใหญ่มากคือดูมันใหญ่มากทีนี้พอเรามาเทียบกับไอวาสโคปแล้วเราจะรู้สึกเลยว่าแบบ what คือมันเป็นคนละไซส์กันเลยอะเห็นไหมมันคนละไซส์กันเลย1.2 กิโลมันคือ 1.2 กิโลแต่ว่าถ้าเราเทียบกับไอวาสโคปมันมีน้ำหนักแค่742 กรัมคือเราจะรู้สึกว่ามันไม่หนักแต่ว่าถ้าไปถ่ายงานจริงๆจะรู้เลยว่าแบบไอ้นี่คือหนักคือยิ่งใช้ไปทั้งวันเราจะรู้สึกว่ามันยิ่งหนักมากๆเลยแล้วถ้าเทียบกันแล้วต่อให้เราใส่ taking lens เข้าไปต่อให้เราใส่ taking lens เข้าไปมันก็ยังมีขนาดที่เล็กกระทัดรัดมากๆอยู่ดีเนี่ยคือแค่นี้เล็กมากแบบ what น่ารักมากดูสิมันคืออะไรมันคือไอวาสโคปจับคู่กับ Canon 40แล้วมันเล็กมากเลยดูสิมันแบบมันเล็กมากแล้วผมคิดว่านี่คืออะไรบางอย่างที่มันขาดหายไปนานละคือที่ผ่านมาก็คือมันมีแค่อิสโกลามาที่ทำได้ถ้าเทียบกันเห็นไหมมันมีแค่อิสโกลามาที่ทำได้แต่ตอนนี้มันมีไอวาสโคปขึ้นมาแล้วมันก็น่าเล่นมากขึ้นโดยเฉพาะว่ามันเป็นของใหม่ที่ผลิตใหม่แล้วเขาก็มีรับประกันด้วย1 ปีหรือ 2 ปีนี่แหละซึ่งทีนี้เรามาดูกันว่ามันมีสเปคยังไงบ้างอย่างที่รู้ไปแล้วก็คือมันเป็น 1.5x มันเป็นซิงเกิลโฟกัสแล้วมันก็มาพร้อมกับเรียลไทม์เป็น52ซึ่งก็จะสามารถใส่กับ
ซึ่งมันก็สามารถใส่กับไอ้พวกเลนต่างๆได้เยอะแยะมากมายโดยที่ไม่ต้องใส่สเต็ปลิงเลยก็ได้อย่างผมมีCanon 40ก็ใช้ได้เลยหรือพวก Nikon 50 35ที่เป็น AIS สมัยก่อนใช้ได้หมดเลยมันเป็นหน้าเลนที่สบายมากหรือถ้าใครใช้พวกเลนรัสเซียก็สามารถเปลี่ยนก็สามารถใช้สเต็ปลิงจาก52เป็น49แล้วก็ประกบหมุนๆแล้วก็ใช้ได้เลยมันง่ายมากมันไม่เหมือนพวกที่มันไม่เหมือนพวกเดี๋ยวนะมันไม่เหมือนพวกโควาหรือพวกเลนโปรเจคเตอร์ทั่วไปที่เวลาเราซื้อมาแล้วมันไม่สามารถใส่อะไรได้เพราะว่าเกลียวมันเป็นไม่ใช่เกลียวมาตรฐานแล้วมันไม่ใช่เกลียวที่เราสามารถที่จะไปใส่ได้ด้วยเพราะว่าอย่างแรกเลยก็คือเราต่อให้เราหมุนใส่ได้โดยใช้สเต็ปลิงนะมันก็จะมีปัญหาก็คือมันไม่สามารถปรับระดับของสโคปได้อะอย่างดูจากในภาพจะเห็นว่าสโคปปกติมันต้องเป็นแบบนี้เวลาถ่ายมันถึงจะตรงแต่ถ้าสมมุติว่ามันเอียงแบบนี้ถ้าเราหมุนสเต็ปลิงโอเคพอล็อกได้ปุ๊บแล้วมันเป็นแบบนี้เวลาเราถ่ายมันจะเอียงแล้วมันไม่มีอุปกรณ์มันไม่มีระบบอะไรในการปรับให้มันอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยยกเว้นจะใช้แคลมไอ้แคลมนี่แหละคือที่มาของความหนักทั้งหมดทั้งปวงเวลาเราซื้อพวกนี้มามันจะมีสิ่งหนึ่งที่เราต้องซื้อด้วยเสมอเลยก็คือแคลมอย่างเช่นแคลมแบบนี้อันนี้เขาเรียกว่าเป็นแคลมโอเคอันนี้เขาเรียกว่าเป็นแคลมเป็นส่วนที่แบบเราสามารถถอดออกได้แล้วก็เอามาใส่ท้ายของเลนต่างๆที่เราต้องการใช้ซึ่งมันจะทำให้เราสามารถล็อกไอ้ส่วนข้างหลังได้แล้วก็หมุนเพื่อให้anamorphicมันตรงมันตรงพอดีไม่ให้มันเบี้ยวหรือไม่ให้มันเอียงด้วยแล้วนั่นเป็นสิ่งที่ Iscolama หรือว่า Iwascope เขาแก้ไขปัญหามาให้เรียบร้อยแล้วอย่างของ Iscolama มันง่ายมากสมมุติว่าถ้าเราหันเข้าไปแล้วมันเอียงปุ๊บเราแค่กดไอ้ปุ่มด้านข้างตรงไหนแค่กดปุ่มด้านข้าง2อันเราก็จะหมุนได้เลยว่าให้มันปรับไประดับไหนซึ่งมันง่ายมากมันไม่ต้องใช้แคลมมันไม่ต้องใช้อะไรเลยนั่นคือสิ่งที่เลนโปรเจคเตอร์ส่วนใหญ่ไม่มีกันและใน Iwascope มันก็มีเหมือนกันด้วยการใช้ล็อก3ตัวซึ่งเราแค่หมุนมันออกแล้วก็เราก็จะสามารถปรับเวลาที่เราใช้กับ tagging lane อะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเช่นถ้าสมมติเราใช้กับ40ใช่ไหมถ้าเราใส่กับ40ปุ๊บแล้วมันเกิดเอียงขึ้นมาเราก็แค่หมุนออกแล้วเราก็จะปรับได้เลยแล้วก็กลับมาล็อกใส่เหมือนเดิมซึ่งมันง่ายมากไม่จำเป็นต้องใช้แคลมไม่จำเป็นต้องใช้อะไรทั้งสิ้นเพราะมันบิวอินทุกอย่างหมดแล้วนั่นคือสิ่งที่มันดีมากสำหรับเลนส์Iwascopeต่อมาก็คือมันโฟกัสได้ใกล้มากนี่เป็นสิ่งสำคัญมากเลยแม้กระทั่งเทพIscolamaที่ผมชื่นชมนักหนามันก็ไม่สามารถโฟกัสใกล้ได้ถ้าเราไม่ใช้ close up filter นั่นคือสิ่งที่จริงๆมันมีโหมดทำให้มันโฟกัสใกล้ได้นะแต่ว่ามันต้องถอดเอาเยอะมากเลยผมไม่อยากถอดแล้วก็สิ่งที่ Iwascope เขาทำมาให้เลยคือมันสามารถโฟกัสได้ใกล้มากเลยใกล้ประมาณสัก0.8 เมตรก็คือต่ำกว่าเมตรนิดหน่อยซึ่งมันดีมากมันทำให้เราไม่จำเป็นจะต้องใช้close up filter ในการถ่ายโฟกัสใกล้เลยมันดีมากๆแล้วก็ต่อมาในส่วนของปัญหาก็คือถึงแม้ว่ามันจะเป็นเลนส์ที่ผลิตมาดีแล้วก็ประณีตมากมันดันมีปัญหาตรงที่ด้วยความที่มันมากับโฟกัสเกียร์แล้วผมค้นพบว่าไอ้โฟกัสเกียร์ระยะห่างของช่องมันไม่ใช่ 0.8 ตามมาตรฐานนะมันเหมือนจะห่างกว่านั้นอีกแล้ว
เวลาเราใช้ follow focus อ่ะมันจะมีเสียงแก๊กๆๆๆๆเพราะว่าไอ้ฟันของมันอ่ะมันไม่กัดมันไม่แบบมันไม่สัมผัสกันทุกชิ้นอ่ะมันจะมีทุกชิ้นที่มันกดผ่านไปมันก็จะมีช่องว่างและไอ้ช่องว่างนั้นทำให้เกิดเสียงแล้วเป็นเสียงที่น่ารำคาญมากเลยแล้วจริงๆลืมบอกไปว่า Aiwa Scope ตัวนี้เป็นรุ่นที่2แล้วแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นแรกอ่ะมันจะไม่มีปัญหานี้แต่รุ่น2ไม่รู้เขาไป QC ผิดยังไงขึ้นมาแต่กลายเป็นปัญหานี้ที่เขาไม่บอกล่วงหน้าด้วยแล้วคนอื่นเขาก็เจอกันก็งงเหมือนกันส่วนต่อมาก็คือมันมาพร้อมกับเลนส์ซัพพอร์ตจะเรียกว่าเป็นแคลมก็ได้นะเลนส์แคลมซัพพอร์ตหน้าที่ของมันก็คือมันจะมีช่องเกลียวข้างล่าง2อันซึ่งทำให้เราสามารถใช้กับไอเลนส์ซัพพอร์ตในพวกรางคู่ได้รางคู่15มิลได้ซึ่งมันดีมากในกรณีที่มันมี2อย่างที่ผมคิดว่ามันมีประโยชน์อย่างหนึ่งก็คือมันทำให้เรามีเซตอัพที่มั่นคงมากขึ้นแล้วก็อย่างที่2ก็คือมันทำให้เราสามารถใช้เซตอัพแบบเลื่อนเอาท้ายชนได้คือโดยปกติเวลาเราใช้อ่ะเราจะหมุนเลนเข้าไปใช่ไหมคือถ้าสมมติว่าเลนมันหน้า52อยู่แล้วก็สามารถหมุนเข้าไปได้เลยแต่ถ้าสมมติว่ามันไม่ใช่ก็คือใช้สเต็ปลิงแล้วก็ไปประกบกับกล้องเราก็ถือว่าถ่ายได้เลยแต่ว่าในกรณีที่เราอยากเซตอัพแบบใช้ซัพพอร์ตอ่ะเราต้องถอดไอ้สกรู3อันนี้ออกแล้วก็หมุนอันนี้เข้าไปมันก็จะเป็นประมาณนี้ดูออกไหมตัวอย่างมันก็จะเป็นประมาณนี้แล้วเวลาเราไปใส่เร็วซัพพอร์ตอะเราไม่จำเป็นที่จะต้องหมุนเทคกิ้งเลนเข้าไปเลยเราก็แค่ดันอันนี้ออกมาแล้วก็ใส่เทคกิ้งเลนเข้าไปแล้วก็ดันAiwa Scopeให้เข้าไปใกล้หน่อยแต่ไม่ต้องชนนะคือถ้าชนเลยมันอาจจะแบบทำให้แบบชิ้นเลนมันเกิดรอยขีดข่วนหรือเกิดกระแทกอะไรขึ้นมาได้เราแค่เอาไปใกล้ที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วก็คือเสร็จละเวลาเราถ่ายก็คือไม่ต้องหมุนเข้าหมุนออกแค่ถอยนี่ออกมาแล้วก็เปลี่ยน taking lane แล้วก็ถอยกลับเข้าไปจบก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่ผมเห็นหลายคนทำแต่ว่าผมก็ยังรู้สึกว่ามันแปลกแต่ก็นั่นแหละมันก็คงเป็นวิถีทางที่เราต้องเรียนรู้ในการทำให้ตัวเองชินต่อไปลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งก็คือโฟกัสของมันสมูทมากมันสมูทแบบสุดๆไปเลยดูสิแบบโอ้โห my god นี่คือโคตรดีเลยของดีส่วนราคาพูดตั้งนานแล้วลืมพูดถึงเรื่องราคาเลยส่วนราคาของมันก็ราคาที่ 2,250 ยูโรก็ประมาณสัก 8-9 หมื่นอะไรประมาณนั้น 80,000-90,000 แล้วเขาก็จะจัดส่งมาจากลิทัวเนียซึ่งถ้าถามผมคิดว่าเป็นตัวเลือกที่ดีถ้าใครมีงบช่วงประมาณนี้เราต้องการเลนส์ที่แบบ solid 1.5x แล้วก็เป็น single focus ไม่ต้องการอะไรหนักๆเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยถ้าจะแบบไปเลือก Iscolama ผมคิดว่าตัวนี้อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าด้วยความที่มันมีประกันด้วยแต่ไม่ต้องเป็นไปคาดหวังอะไรกับประกันมากเลยเพราะว่าแม้กระทั่งไอฟันโฟโลกันมีปัญหาเขายังไม่ได้สนใจอะไรเลยแล้วคิดว่ามันใช้ง่ายเหมาะสำหรับคนที่อยากได้แฟร์โอเคโบเก้โอเคก็เรื่องของโบเก้อยากพูดถึงเหมือนกันว่ามันเป็นเลนที่ถึงแม้จะเป็น 1.5x แต่โบเก้ของมันถ้าเราถ่ายwide open ก็คือเปิดอาเพอร์เจอร์ให้เปิดรูรับแสงให้มันกว้างที่สุดถ่าย 1.4 เลยเราจะเห็นว่าโบเก้มันสวยมากแล้วมันเหมือน 2x มากกว่า 1.5x ส่วนใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปที่เพจของ Aiwa Scope แล้วก็ติดต่อเข้าไปได้เลยคือเขาไม่มีเว็บไซต์ก็สามารถติดต่อได้แค่ทาง Facebook จะจ่ายผ่านธนาคารก็ได้ก็ต้องโอนเงินไปต่างประเทศหรือจ่ายผ่าน PayPal ก็ได้เหมือนกันใช้เวลาจัดส่งไม่นานคือได้ยินเขาบอกว่ารุ่นนี้จะเป็น
ล็อตท้ายๆแล้วซึ่งต่อไปหลังจากหมดล็อตนี้เขาก็จะผลิตเป็นล็อตใหม่เป็นซีรีส์ใหม่ไปเลยก็เป็น 2x คือก่อนหน้านี้ก่อนตัวนี้มันก็จะมีตัวหนึ่งเป็นตัวเป็นแบบเบบี้แบบเล็กๆเลยแต่ตัวนั้นจำได้ว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่ซิงเกิลโฟกัสตัวนั้นเป็นดับเบิลโฟกัสหรือเป็นดูอัลโฟกัสก็คือต้องโฟกัส2ทีแต่ว่ารุ่นใหม่ๆก็จะเป็นแบบนี้หมดละเป็น 1.5x เป็นซิงเกิลโฟกัสแต่ตัวเก่าเป็น 1.75 ไอที่จะพูดคือตัวเก่าเป็น 1.75 ตัวนี้เป็น 1.5 แต่ตัวต่อไปจะเป็น 2x ตามที่เขาว่ามาแต่ด้วยสถานการณ์โคโรนาไวรัสใหม่ก็ไม่รู้ว่ามันจะถูกเลื่อนไปอีกนานแค่ไหนก็ต้องรอดูกันอีกทีนึงเอาละก็ถ้าใครมีคำถามอะไรก็ฝากทิ้งไว้ได้ครับเดี๋ยววิดีโอต่อไปจะพยายามเรียบเรียงแล้วก็พยายามคัดเป็นตอนๆมาจะได้ดูแล้วเข้าใจง่ายกว่านี้ไม่ต้องเสียเวลาเยอะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ